บลราชธานี next station ท่าพระจันทร์ station ออกเสียงอันนี้ก็น่องแตกไปแล้วเอวครับที่นี่สถานีหนองแตงผู้โดยสารที่มีการประสงค์จะลงที่สถานีหนองแตงโปรดตรวจสอบสิ่งของสัมภาระที่นำติดตัวมาให้ถูกต้องเรียบร้อยเลยครับขบวนที่จอดเทียบในชานชาลาที่2เป็นขบวนรถเร็วที่135รับส่งผู้โดยสารจากสถานีต้นทางกรุงเทพไปทางสถานีบลราชธานีเครียดอยู่ขบวนไม่ออกจากสถานีหนองแตงไปแล้วจะไปอยู่กับส่งผู้โดยสารที่สถานีสระบุรีเป็นสถานีต่อไปครับ